เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแต่งตัวเนี่ยโดยเฉพาะสไตล์คลาสสิกเมนส์แวร์เนี่ยต้องดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมลิจากรายการทำได้ชินมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเราพูดกันไปหลายคลิปเนี่ยว่าหนุ่มๆสมัยนี้เนาะแต่งตัวกันเยอะขึ้นจัดขึ้นนะแล้วก็มีหลายสไตล์มากนะครับมีทั้งสไตล์ที่เป็นแนวสตรีทก็ดีหรือว่าสไตล์ที่เป็นมินิมอลหรือว่าสไตล์ที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจกันมากก็คือสไตล์ที่เรียกว่าคลาสสิกเมนส์แวร์นะครับหรือว่า sartorial ที่หลายๆคนเรียกนะครับก็คือเป็นการแต่งตัวที่เน้นเลเยอร์นะครับเน้นความเป็นทางการนะครับเน้นการแมทชิ่งต่างๆนะครับแล้วรวมถึงการเลือกคุณภาพของเนื้อผ้านะครับวัสดุที่ใช้ให้เหมาะกับงานต่างๆนะครับซึ่งมันก็คือความปราณีตที่เพิ่มขึ้นนั่นเองในการที่เราเลือกเสื้อผ้านึกภาพนะถ้าไม่ปราณีตเลยก็คือแบบเสื้อยืนเกงยีนเสื้อยืนเกงยีนรองเท้าผ้าใบที่ก็เปลี่ยนสีเอาอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนที่อาจจะแบบชอบความเรียบง่ายจริงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะใส่ชุดเดิมตลอดไปเลยอย่างคล้ายๆสตีฟจ็อบส์อย่างเงี้ยก็คือเป็นแทบจะเรียกว่ายูนิฟอร์มก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ชอบแต่งตัวเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการที่จะแต่งตัวซ้ำๆทุกวันเนี่ยเพราะว่าสไตล์ของคลาสสิกเมนส์แวร์เนี่ยน่าสนใจเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างลำบากนะด้วยความที่มันแบบมันร้อนอ่ะเมืองไทยมันเป็นเมืองร้อนบางคนบอกว่าเรามี3ฤดูก็จริงแต่จริงๆแล้วมันคือร้อนมากแล้วก็ร้อนที่สุดนะครับมี3ฤดูจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับการแต่งตัวที่เป็นหลายๆเลเยอร์เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆสมัยนี้มันก็มีให้เลือกเยอะนะมีเนื้อผ้าอย่างเช่นพวกผ้าลินินเนี่ยที่ก็เหมาะกับอากาศในบ้านเรามากๆแต่ก็ยังดูดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับโอเคเกริ่นเล็กๆน้อยๆเรื่องเสื้อผ้าเนอะจริงๆจะพูดถึงนาฬิกามากกว่านะครับนาฬิกาเนี่ยมันก็เป็นอ c เซสซอรีอย่างหนึ่งที่ไปส่งเสริมเสื้อผ้าหรือว่าไปแมทช์กับเสื้อผ้าเพื่อให้ total look เนี่ยมันออกมาดูแล้วดีมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่แต่งตัวละเริ่มแบบสนใจคลาสสิกเมนส์แวร์แล้วเพราะว่าอ c เซสซอรีที่ขาดไม่ได้เลยจริงนอกเหนือจากพวกกำไรข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะผมว่านาฬิกาเนี่ยเป็นอามัสเลยคือถ้าไม่มีอ c เซสซอรีอย่างอื่นเลยนะสมมติแต่งตัวแล้วมีเสื้อผ้ารองเท้าอะไรครบหมดเลยนะนาฬิกาเนี่ยจะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะช่วยลิฟต์แบบภาพรวมทั้งหมดขึ้นไปได้อีกคราวนี้คำว่านาฬิกาที่มันจะช่วยลิฟต์ภาพรวมช่วยแบบส่งเสริมให้ total look ออกมาได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะเราไม่ได้พูดถึงบอกว่าต้องเอานาฬิกาแพงๆมาเพื่อที่จะทำให้ภาพรวมของคุณดูดีขึ้นแต่มันต้องเป็นนาฬิกาที่มันเหมาะสมมากกว่านะครับถ้าใครที่แต่งตัวแนวนี้ละคลาสสิกเมนส์แวร์เราเจาะลงเฉพาะคลาสสิกเมนส์แวร์นะก็จะต้องเป็นนาฬิกากลุ่มที่เป็นเดรสซี่นิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นแนวเดรสเลยเช่นนาฬิกาแบบเรือนทองคำสายหนังนะครับสตีลสายหนังอะไรเงี้ยเป็นแบนๆนาฬิกาแนวเดรสอาจจะเป็นไขลานด้วยก็ได้เพื่อให้ยิ่งบางเข้าไปใหญ่นะครับอันนั้นก็คือเดรสจ๋าๆเลยนะครับไกลกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งผมว่ามันอยู่ตรงกลางดีนะครับก็คืออยู่ตรงแคชชวลหน่อยไม่ได้สปอร์ตเกินไปไม่ได้เดรสซี่จนเกินไปในกรณีที่เราไม่ได้ไปแบบออกงานอะไรจริงจังขนาดนั้นเพราะว่ากลุ่มที่เป็นแบบกลางๆแบบนี้น่าสนใจมากๆและนาฬิกาที่ผมคิดว่าใครที่ชอบคลาสสิกเมนส์แวร์เนี่ยต้องมีนะครับต้องมีเลยเพราะว่า1เรือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ก็คือ Rolex Datejust ครับคราวนี้ Datejust เนี่ยมันมีเยอะหลายรุ่นตั้งแต่ยุคตั้งแต่ปีประมาณ60-70นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันแต่หน้าตามันจะคล้ายๆเดิมมาตลอดคือเห็นแต่ไกลเนี่ยสัก50 เมตร100 เมตรก็รู้แล้วว่านั่นคือ Datejust เพราะเขามีคุณลักษณะบางอย่างที่แทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับมันก็อาจจะเหมือนกับรถบางยี่ห้อบางรุ่นมันเห็นแต่ไกลเราก็รู้ว่ามันคือรถยี่ห้ออะไรหรือรุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดทจัสจะเป็นอย่างนั้นเลยและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ดูเยอะเกินไปแต่ก็ไม่ได้ดูสปอร์ตเกินไปด้วยนะครับคราวนี้พอเดทจัสมันมีหลายหน้าปัดมากๆเนี่ยบางคนก็จะมีอย่างผมเองก็เป็นนะด้วยความที่เราอยู่กับนาฬิกาอยู่แล้วเรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยสนุกเหมือนกันคือปกติเราก็จะแมทช์แค่สีนาฬิกานะหรือว่าสีของวัสดุนาฬิกาเช่นแบบถ้าวันไหนเราใส่แว่นอาจจะเป็นโลหะสีทองแล้วก็อาจจะแมทช์กับนาฬิกาที่เป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกอิสเซอรี่ที่อยู่ในตัวเราไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางวันที่เราแต่งตัวกึ่งมินิมอลหน่อยสีขาวสีดำสีน้ำเงินกรมท่าอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะใส่นาฬิกาที่เป็นสตีลนะครับเพื่อให้มันเข้ากันแต่พอมันลงลึกไปเนี่ยนาฬิกามันจะมีเรื่องของหน้าปัดเข้าไปอีกนะแล้วหน้าปัดของ Rolex Datejust โดยเฉพาะวินเทจนะมันแบบโอ้โหแบบหลากหลายมากมันหลากหลายจนว่าแบบมันต้องมีที่เราชอบอะสักหน้าปัดหนึ่งแน่ๆนะครับจริงๆเราชอบเยอะเกิน1หน้าปัดนะแต่มันต้องมีคนที่ชอบทุกเรือนแน่ๆแต่ว่าบางเรือนเนี่ยมันเป็นหน้าปัดที่หายากเจอยากแล้วราคามันก็จะสูงกว่าปกติแต่ถ้าถามว่าในแง่ว่าถ้าเกิดเราได้เจอสภาพดีจริงๆผมว่าก็น่าสนใจนะครับวันนี้ก็เลยเอาอีกหน้าปัดหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับที่มันจะเกี่ยวข้องกับ
เนื้อผ้าอยู่เหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะเคยเจอหน้าปัดที่เรียกว่าเป็นลายผ้าลินินแล้วนะครับก็คือ texture ของหน้าปัดเนี่ยก็จะเหมือนเสื้อลินินของเราเลยอะแล้วผมแบบเวลาเราใส่เสื้อผ้าลินินแล้วเราใส่เรือนนั้นนะรู้สึกว่ามันแบบมันดูมันแมทช์กันมากเลยอะไรเงี้ยโอเคคนปกติอาจจะไม่ได้คิดขนาดนั้นนะแต่ที่คนบ้าก็อาจจะคิดอย่างนั้นนิดนึงนะครับแต่มีหน้าปัดอีกอันหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่แต่งตัวแนว sartorial เนี่ยและคนนั้นจะต้องรู้จักผ้าที่เป็นลาย houndstooth ได้อย่างดีนะครับก็เลยแนะนำเป็น Rolex Datejust 36 มิลเรือนนี้ครับหน้าปัด houndstooth เดี๋ยวเรามาดูประวัติของผ้า houndstooth คร่าวๆกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ houndstooth เนี่ยเป็นผ้ากึ่งมันจะเรียกว่าลายสก๊อตก็ได้นะแต่มันเป็นลายสก๊อตที่เล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นผ้าที่ทอสีสลับกันระหว่างสีเข้มสีอ่อนนะครับมันสลับกันจนกระทั่งเป็นลักษณะเหมือนฟันอ่ะเป็นเหมือนฟันของหมาhoundstooth ก็คือเป็นฟันหมานั่นเองนะครับโดยเชื่อว่านะครับถูกพบครั้งแรกในปี 1800 นะครับที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับแล้วก็นิยมทอเป็นเสื้อคลุมนะครับเพราะอากาศหนาวหรือเป็นเสื้อกันหนาวสำหรับคนเลี้ยงแกะนั่นเองนะครับแต่ในปี 1930 เนี่ยคืออีก130 ปีต่อมาเนี่ยลาย houndstooth เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความรวยนะครับเนื่องจากพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 หรือ Prince of Wales ในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะหยิบผ้าลาย houndstooth เนี่ยมาตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายของพระองค์มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ของ houndstooth เนี่ยมันกลายเป็นภาพลักษณ์ของความหรูหราภาพลักษณ์ของความทันสมัยขึ้นมาเลยนะครับทุกวันนี้ผ้า houndstooth เนี่ยปกติก็จะเจอในกลุ่มที่เป็นพวกโค้ทกลุ่มที่เป็นพวกแจ็คเก็ตอะไรอย่างนี้นะเพราะมันเป็นผ้าที่เป็นผ้าทอที่มีความหนาแล้วก็เสือก็จะทอจากขนสัตว์นะครับก็จะให้ความอบอุ่นได้ดีนะครับผ้า houndstooth เนี่ยก็จะอยู่ในแบรนด์ที่เป็นไฮแบรนด์เยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับเขาก็เอามาทำเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ากางเกงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายสำหรับผู้ชายเนี่ยเราก็จะเจอกันหลักๆก็คือจะมีกางเกงนะครับมีพวกที่เป็นโค้ทหรือว่าเป็นเสื้อที่เป็นเบลเซอร์หรือว่าแจ็คเก็ตเนี่ยที่เป็นลาย houndstooth นะครับเพราะว่า houndstooth มันช่วยให้ความฟอร์มัลเนี่ยมันลดลงแต่มันก็ยังดูเท่อยู่นะครับในเมืองไทยเราก็คงจะเจอหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแจ็คเก็ตหรือว่าสูทที่เป็นลาย houndstooth นะครับเราอาจจะใส่แค่เป็นแจ็คเก็ตตัวเดียวไปแมทช์กับสีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันดูแบบรีแลกซ์ขึ้นไม่ได้ดูทางการจนเกินไปแต่ก็ยังมีความเท่มีความเก๋กว่าผ้าเรียบๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ถ้าใครมีผ้า houndstooth อยู่แล้วเนี่ยแล้วแบบทุกอย่างแมทช์กันดีหมดแล้วเนี่ยผมแนะนำจริงนะผมว่า Rolex Datejust หน้าปัด houndstooth เนี่ยมันจะเหมาะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีเทลนิดหนึ่งกันแล้วกันนะคือ Rolex Datejust 36 มิลเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นนาฬิกาเรียกว่าเป็นมาตรฐานของทุกคนที่ชอบนาฬิกาที่ควรมีนะครับคือไซส์มันกำลังดีมันไม่ใหญ่เกินไปมันไม่เล็กเกินไปมันยังใส่เป็นเดรสก็ได้นะครับจะใส่ไปงานใส่ไปอะไรก็ยังเหมาะอยู่หรือบางคนบอกว่าจะใส่แบบวันแบบชิลๆไม่ได้ทางการเลยมันก็ยังไปด้วยกันได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยผมว่ามันมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้ Datejust มันเป็น Datejust ทุกวันนี้นะครับอย่างเรือนนี้ที่อยู่ในมือเนี่ยเป็น reference 16233นะครับก็จะอยู่ในช่วงประมาณสักปี 80 นะครับก็จะเป็นวินเทจที่ไม่ได้เก่าเกินไปบางคนบอกโอ้80 นี่ไม่เก่าแล้วเหรอตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย40 ปีแล้วใช่จริงๆถ้าในแง่วินเทจอาจจะไม่ได้เก่ามากเพราะว่าเรือนนี้ก็จะได้อะไรที่เป็นของใหม่เพิ่มเข้ามาพอสมควรแล้วอย่างเช่นเครื่องก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ3135นะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นซัฟไฟร์แล้วนะครับพวกสายก็จะเป็นโซลิดแล้วนะครับอย่างที่บอกจุดเด่นของเรือนนี้ก็คือหน้าปัด houndstooth นะครับหน้าปัด houndstooth เนี่ยถ้าเราดูจากตัวหน้าปัดเนี่ยคือแบ็คกราวด์จริงๆมันเป็นสีทองนะแต่มันจะมีลายผ้า houndstooth เนี่ยสีเทาเนี่ยแทรกอยู่ในทุกอนูของหน้าปัดนะครับซึ่งมันเลยทำให้มันเป็นหน้าปัดที่มันดูเท่มากๆคือดูไกลๆเนี่ยดูแบบดูผ่านๆเนี่ยจะนึกว่าเป็นหน้าปัดสีทองแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นหน้าปัดสีทองที่มันดูทึมกว่าดูมืดกว่าหน้าปัดสีทองจะเป็นโกปกติของ Rolex นะครับก็คือมันเกิดจากลาย houndstooth ที่อยู่ตรงนี้นะครับอย่างเรือนนี้ก็จะมากับพร้อมกับหลักชั่วโมงแล้วก็ชุดเข็มที่เป็นสีทองนะครับแล้วก็หลักที่เป็นวินาทีเนี่ยก็จะเป็นรางรถไฟด้วยนะครับก็จะเสริมดีเทลของหน้าปัดเรือนนี้ให้ดูสวยยิ่งขึ้นอีกนะครับตัวสายนะครับด้วยความที่เรือนเป็น2 กษัตริย์เนอะสายก็จะเป็นสายที่เป็นจูบิลี่2 กษัตริย์นะครับสายจูบิลี่เนี่ยก็เป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งที่ผมว่ามองไกลๆก็รู้ว่ามันคือ Rolex นะครับแล้วก็บางคนก็จะถามว่าเอาแล้วสายที่เป็นจูบิลี่เนี่ยมันจะลอกไหมก็คือมันจะไม่ลอกนะเพราะว่าเขาทำจากทองที่เป็น 18K ไม่ได้เป็นทองชุบหรือว่าไม่ได้เป็นทองหุ้มแต่อย่างใดนะครับมันก็จะแมทช์กับตัวขอบเบเซลที่เป็นขอบหยักเนี่ยที่หรือเราเรียกว่าขอบฟลุตเนี่ย 18K เหมือนกันนี่เป็นเหตุผลที่ทำไมบางทีเราแบบหาข้อแค่แบบข้อ2 ข้อสมมติบางคนซื้อนาฬิกาเก่ามาแล้วแบบ
ข้อไม่พอต้องไปซื้อข้อเพิ่มข้อหนึ่ง2-3 พันอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนหนึ่งคือด้วยแมทเทียลที่มันเป็นทองคำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะลอกหรือมันจะเก่าหรือมันจะอะไรก็อย่างเรือนนี้ปี80ก็มา40 ปีนะก็ยังเงางามสวยอยู่โอเคใส่ไปเรื่อยๆอาจจะมีหมองบ้างอาจจะมีออกซิเดชันบ้างเราก็แค่ขัดใช้น้ำยาขัดเช็ดอะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเงางามนะครับเป็นทอง 18K นะครับคราวนี้จะให้ดูอีกเรือนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหน้าปัดเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเกิดก่อนนะครับเป็นรุ่นพี่ก็คือเก่ากว่านั่นเองแหละก็คือเรือนนี้ครับเรือนนี้เป็น reference 16013นะครับเป็นหน้าปัด house tooth เหมือนกันเลยนะครับกับ16233ที่อยู่ซ้ายมือเพื่อนๆเห็นความต่างไหม มันต่างกันน้อยมากนะถ้ามันอยู่ข้อมือเนี่ยมันแทบจะเป็นนาฬิกาที่เหมือนกันเลยนะสิ่งที่ต่างกันจริงๆจากการมองเนี่ยมีอย่างเดียวก็คือตัวกระจกนะครับกระจกของ16013เรือนที่อยู่ขวามือของผมเนี่ยจะเป็นกระจกที่เป็นประเภทอะคริลิกนะครับก็คือยังเป็นกระจกวินเทจอยู่นะครับแล้วก็ส่วนเรือนนี้ซ้ายมือเนี่ย16233ก็จะเป็นกระจกซัฟไฟร์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยตัวที่เป็นกระจกซัฟไฟร์เนี่ยมันก็จะดูแบบใสเงาไม่มีแสงสะท้อนไม่มีการเหลือบกระจกที่เป็นอะคริลิกเพราะกระจกอะคริลิกมันจะมีความเป็นแบบกึ่งโดมนิดนึงมันก็เลยมีการหักเหของแสงนะมันก็เลยไม่เหมือนกันด้านนี้แล้วแต่ชอบนะครับสิ่งที่ต่างอีกอันนึงก็คือภายในก็คือเครื่องนั่นเองครับ16013จะเป็นเครื่องที่เป็นคาลิเบอร์3035นะครับแล้วก็เรือน16233จะเป็นคาลิเบอร์3135จริงๆแล้วก็คือเป็นคาลิเบอร์ที่พัฒนาขึ้นมาจาก3035นั่นเองนะครับเครื่องที่ต่างกันเนี่ยก็คือหลักๆก็คือเพิ่มเรื่องของการสำรองพลังงานเข้ามานะครับจากปกติเนี่ยสำรองพลังงานได้42ชั่วโมงใน16013นะครับพอเป็นรุ่นใหม่16233เนี่ยก็จะสำรองพลังงานได้50ชั่วโมงนั่นเองนอกนั้นก็คือจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบานพับนะครับที่เป็นลักษณะเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดู2เรือนนี้บนข้อมือของผมกันครับครับและนี่คือ Rolex Datejust 36 มิลนะครับ reference 16233นะครับบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นระวง 6.75 นิ้วนะครับ36 มิลใส่สวยแน่นอนนะครับคือมันใส่คนข้อมือประมาณตั้งแต่ประมาณผมว่า 6.2 6.3 นิ้วอะจนกระทั่งถึง 7 นิ้วนิดๆอะไรเงี้ยก็ใส่สวยหมดนะครับสำหรับ Datejust นะครับอันนี้คือ 16233นะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นที่วินเทจกว่านิดนึงนะครับจริงๆก็ไม่นิดอะประมาณ10 ปีนะครับเก่าไปประมาณ10 ปีครับและนี่คือ16013นะครับหน้าปัด House Tooth เหมือนกัน2กษัตริย์เหมือนกันนะครับบนข้อมือของผมนะครับคือถามว่าเวลาอยู่บนข้อมือแล้วมันต่างกันประมาณไหนไหมก็จริงๆมันเป็นแค่ความรู้สึกเวลาเรามองหน้าปัดนะคือกระจกอะคริลิกกระจกซัฟไฟร์เนี่ยฟีลลิ่งเวลาเรามองทะลุเข้าไปถึงหน้าปัดเนี่ยมันไม่เหมือนกันกระจกซัฟไฟร์เนี่ยเหมือนเราดูหนังแบบ 4K อ่ะคือมันชัดแจ๋วทะลุลงไปเลยแสงสะท้อนน้อยกว่าการเหลือบน้อยกว่าการบิดเบือนของแสงน้อยกว่าอะไรเงี้ยแต่16013ที่เป็นกระจกอะคริลิกเนี่ยมันมองแล้วมันมีเสน่ห์กว่าคือมันไม่ได้ชัดมันเหมือนเวลาเราเห็นรูปบางรูปเป็นเหมือนรูปฟิล์มอ่ะมันไม่ได้ชัดเหมือนรูปที่เป็นดิจิตอลแบบ60 ล้านพิกเซลอะไรเงี้ยแต่มันให้ความรู้สึกได้มากกว่าความชัดฟังดูแล้วแปลกไหมคือนาฬิกาที่สำหรับผมนะนาฬิกาที่เป็นกระจกที่เป็นพวกอะคริลิกเนี่ยมันไม่ชัดเลยถ้าเทียบกับซัฟไฟร์แต่มันให้ความรู้สึกบางอย่างที่ซัฟไฟร์ให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละคือถ้าถามผมอย่างเช่น2เรือนเนี้ยเลือกอะไรดีระหว่าง16233กับ16013เนี่ยถ้าเป็นหน้าปัดอย่างนี้นะอย่างเช่นหน้าปัด House Tooth ที่หายากๆแบบเนี้ยผมว่าถ้าเจอเรือนไหนก่อนเนี่ยเอาเรือนนั้นเลยเพราะมันหายากอยู่แล้วแล้วในความเป็นจริงในการใส่เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมากมันอาจจะมีฟีลลิ่งต่างกันนิดหน่อยเวลาเรามองที่หน้าปัดเนี่ยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากได้นาฬิกาที่เป็นวินเทจเนี่ยโดยเฉพาะหน้าปัดที่หายากๆเนี่ยถ้าเจอแล้วเนี่ยแล้วราคามันรับได้เนี่ยผมว่าซื้อได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่นี่ผมก็โชคดีมากนะอยู่ดีก็มี2เรือนเข้ามาในเวลาที่ไล่เลี่ยกันเนี่ยปกติก็ไม่ได้เจอหรอกปีนึงอาจจะเจอสักเรือนหนึ่งถึงว่าอาจจะ2-3 ปีอาจจะเจอเรือนหนึ่งในหน้าปัดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบนาฬิกาวินเทจอยู่แล้วเคยลองไซส์36แล้วมันเหมาะกับตัวเองอยู่แล้วเนี่ยเจอว่ามีใครขายราคาไม่แรงแล้วก็เป็นร้านค้าที่น่าไว้ใจได้เนี่ยผมว่าซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่เจอมันอีกแล้วก็ได้ครับครับสวัสดีผมนิดจากรายการทำให้ชินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ